สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมโตเกียวกูนอเวคเคนนิ่งนะครับวันนี้ล่ะเราจะมาเล่นศึกปราบโนโรสุดขีดนะครับตอนนี้เนี่ยทีมที่ผ่านเนี่ยคร่าวๆเนาะก็จะมีอาโอกิรินะครับแล้วก็มีคนส่งข้อความมาบอกนะครับว่า CCG ก็สามารถผ่านได้เนาะแต่น่าจะเป็น CCG ที่ต้องฟูลมากๆนะครับก็อันนี้ผมยังไม่ได้เคยยังไม่ลองเนาะถ้าเขาลองแล้วเนี่ยแล้วเขาเห็นคลิปนี้เนี่ยอยากให้ผมทำเป็นคลิปให้ความรู้เนาะก็ลองส่งวิธีแนวทางมากันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองให้นะครับว่าCCG มันผ่านได้จริงไหมนะครับแต่ผมว่าจริงแหละเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะอ่าผมค่อนข้างรู้จักเขาเนาะเขาค่อนข้างที่จะทีมแน่นนะครับในสำหรับ CCG เนาะเขาเป็นหัวกิลด์ด้วยนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันผ่านได้ง่ายแค่ไหนนะครับโดยทีมที่เราใช้เนี่ยทีมของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นทีมนี้นะครับซึ่งเรายังไม่มีนากิเนาะในวันที่อัดปัจจุบันเนี่ยนากิยังไม่เข้าฮิเดะยังไม่เข้านะครับเราใช้เป็นทีมนี้ใครที่มีหน้ากากกับเซลล์ประจำตัวเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่ควรจะใช้เลยนะครับส่วนตัวเลือกที่2เนี่ยอาจจะเป็นอาริมะฮาโลวีนเนาะแต่ถ้าตัวเลือกที่3ใครไม่มีฮาริมะก็เป็นคาเนกิหน้ากากที่ไม่มีเซลล์ก็ได้นะครับแต่ว่าตี้นั้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเจสันเขียวเป็นทัทาราฟ้าเนาะแล้วก็ควรมีบุคคลอย่างนั้นคนเดียวเพราะว่าถ้าเราใช้ทัทาราฟ้า2คนเนี่ยดาเมจมันจะขาดนะครับมันควรมีเจสันเขียวตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ใส่ตัวMM หรือว่าจูโซเด็กสำหรับตัวที่เลือดน้อยที่สุดเนาะเพื่อฟื้นเลือดหรือไม่ก็เด้งตั้งโล่นะครับประมาณนี้เนาะเราจะชวนไอดีเพื่อนนะครับซึ่งก็เป็นไอดีที่ผมเล่นจอที่2นะครับอาจจะเล่น2จอเนาะอาจจะช้านิดนึงนะครับก็ทีมของเพื่อนจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือใช้อาริมาเนาะแล้วก็ใช้ทัทราฟ้านะครับเพื่อเพิ่มความอึดเนาะถ้าใครมีเซลก็น่าจะใช้งานได้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับทัทราฟ้านะครับประมาณนี้เนาะแมคานิกคร่าวๆเนี่ยสำหรับเฟสหนึ่งเนาะเฟสหนึ่งเนี่ยเราจะพยายามเก็บการ์ดอายาโตะคนละนะครับ2ใบไปใช้ในเทิร์น3นะครับเพื่อที่จะเอาบัฟที่อายาโตะใช้เวลากดการ์ดเนี่ยข้ามไปเฟส2เนาะเพื่อไปเบิร์ดดาเมจเฟส2นะครับแล้วก็ใครที่มีหน้ากากนะครับควรได้โนโร1ดาวขั้นต่ำเนาะ1ดาวเนี่ยมี2ใบส่วนใครที่ไม่ได้ใช้หน้ากากนะครับควรทำโนโร2ดาวให้ได้ภายในเทิร์น2นะครับเพื่อที่เทิร์น3โนโรจะได้อัพเป็นการ์ดเป็น3ดาว2ใบนะครับประมาณนี้นะวิธีการเล่นคร่าวๆอย่างอันนี้เนี่ยเราก็จะใช้อายาโตะก่อนเลยนะครับตัวแสงเนาะเพราะตัวเขียวเราต้องเก็บไว้นะครับอันนี้คือการ์ดเราไม่สวยเลยนะครับแต่โนโรเราขึ้นตามสเปคเนาะขาดแค่อายาโตะเขียวใบหนึ่งนะครับ開けとけเฟสหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ยากนะครับไม่ยากเพราะว่าบอสเนี่ยตีไม่แรงมากเนาะแต่เราก็เดือดเลือดแรงนะครับแล้วเราอีกอย่างหนึ่งถ้าเราบอสเนี่ยโดนแพสซีฟสกิลยิงในเทิร์นเราครบ4ครั้งนะครับฝ่ายเราเนี่ยจะเด้งเลือดนะครับเด้งเลือด 25% เลยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบอสจะมีแมคานิกคือถ้าบอสต่ำกว่าครึ่งหลอดต่ำกว่า 50% ครั้งแรกนะครับบอสจะใช้แพสซีฟตีหมู่1ครั้งเนาะแล้วถ้าบอสต่ำกว่า 30%เนี่ยบอสจะมีป้องกันดาเมจ1ครั้งนะครับต่อเทิร์นเนาะต้องระวังให้ดีนะครับเราถ้าเป็นไปได้เนาะเราจะพยายามไปจบบอสในเฟส3นะครับขออภัยครับไปจบบอสในเทิร์น3นะครับใครทำตามไม่ได้เพราะว่าโนโลไม่ถึงเนี่ยก็พยายามลองปรับดูนะครับอันนี้น่าจะเป็นไกด์คร่าวๆเนาะผมว่าที่จะไปยากเนี่ยมันจะไปยากในส่วนของเทิร์น2กับเทิร์น3ซะมากขออภัยครับเฟส2และเฟส3ซะมากกว่าครับเฟส1เนี่ยจะไม่ค่อยยากเนาะเพราะว่าการดูดเลือดหรืออะไรพวกนี้เรายังไม่โดนตัดนะครับยังไม่โดนลดพรเนาะเราสามารถดูดเลือดขึ้นมาเต็มได้นะครับโอเคการ์ดเราขึ้นครบแล้วนะครับเราสามารถใช้การ์ดได้แล้วเนาะโอเคการ์ดฝั่งเพื่อนก็ขึ้นครบแล้วนะครับก็คือมีตัวเขียว2ใบโนโลขั้น2ใบนะครับเพราะว่าไม่มีหน้ากากเนาะส่วนของเราเนี่ยมีตัวเขียว2ใบแล้วก็มีโนโล3ใบเลยนะครับฝั่งที่มีหน้ากากเนี่ยไม่จำเป็นต้องรวมให้ครบขั้น2ก่อนเฟส3นะครับเพราะว่า
ขั้น2เนี่ยขั้น1ดาวก็จะเป็น2ดาวเนาะแล้วก็เมื่อฆ่าบอสได้เนี่ยเรามีหน้ากากมันก็จะอัพขึ้นเป็น3ดาวนะครับแล้วก็ระหว่างนี้นะครับพยายามเซฟไม้ตายนะครับเซฟอันติไว้นะครับไปใช้ในเฟส2นะครับเฟส2เทิร์น1เนาะถ้าเรามีไม้ตายเนี่ยหรือว่ายังไม่ได้เนี่ยพยายามเก็บไม้ตายไว้หรือทำให้ได้ไม้ตายขึ้นมาก่อนจบเฟส1นะครับถามว่าทำไมเราต้องตีเฟส2ให้จบภายในเทิร์นเดียวนะครับเพื่อลดการเสียหายนะลดความสูญเสียใช้คำนี้ลดความสูญเสียเพราะว่าบอสเฟส2เนี่ยเวลาโดนตีครั้งแรกของแต่ละเทิร์นเนี่ยบอสจะเคาน์เตอร์นะครับซึ่งการเคาน์เตอร์ของบอสแรงมากและการเคาน์เตอร์ของบอสจะมีดีบัฟขาดอากาศเหมือนอายาโตะเขียวเลยนะครับก็คือลดการฟื้นฟูของเราเนาะมันจะทำให้เราเล่นยากนะครับถ้าเราโดนนานๆประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะจบบอสเราจะกดอายาโตะเขียวคนละ2ใบนะครับแล้วก็ใช้ใบอื่นเนาะเนี่ยเห็นว่าเวลาอายาโตะใช้การ์ดแอคทีฟเนาะก็จะได้บัฟนะครับเราจะเก็บบัฟอันนี้ไว้นะครับไปใช้ในเฟส2นะครับซึ่งถ้าเราใช้ก่อนฆ่าบอสได้เนี่ยไม่ว่าจะเราฆ่าบอสเทิร์น3หรือเทิร์น4หรือเทิร์น5ก็แล้วแต่นะครับต้องฆ่าถ้าใช้อายาโตะสแปมอายาโตะเขียวแล้วต้องฆ่าบอสให้ตายเพื่อที่จะเอาบัฟไปใช้ในเฟส2นะครับถ้าบอสไม่ตายนี่แห้งนะครับผมบอกก่อนเพราะว่าเราต้องการเบิร์ดดาเมจให้เต็มที่เนาะโอเคครบแล้วนะครับวิธีการเล่นเฟส2เนาะคร่าวๆนะก็คือเราจะใช้โนโลคนละ2ใบนะครับขั้น3นะโนโลขั้น3คนละ2ใบแล้วเราก็กดไม้ตายนะครับถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับจะสังเกตว่าใต้เลือดบอสเนี่ยมันมีบัฟบอสที่เป็นปีกนางฟ้าเนาะซึ่งปีกนางฟ้าเนี่ยถ้าบอสไม่ได้ตายด้วยไม้ตายนะครับไม่ว่าจะแพสซีฟหรือแอคทีฟก็ตามหรือโดนสะท้อนของโนโลก็ตามเนี่ยบอสจะเด้งเลือดเต็มหลอดนะครับมันจะไม่ตายนะครับเท่ากับว่าเราต้องฆ่าบอส3ครั้งเนาะถ้าเราไม่ใช้ไม้ตายเราใช้ไม้ตายเนี่ยมันจะบายพาสแพสซีฟบอสแล้วก็ตายได้ทันทีนะครับตรงนี้เนี่ยต้องไปหาสำหรับคนที่ตีด้วยกันเนาะไปหาว่าดาเมจตัวเองประมาณเท่าไหร่ครับถึงจะใช้ไม้ตายได้ตายพอดีนะครับพวกผมก็ลองกันเยอะอยู่นะครับว่าประมาณไหนเนาะผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันค่อนข้างบ่อยนะครับเนี่ยประมาณนี้เนาะเพื่อที่จะบายพาสให้จบให้เร็วที่สุดนะเพราะเราไม่มีฮิเดะนากินะครับส่วนใครลองแล้วไม่ผ่านเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะต้องรอฮิเดะหรือนากิก่อนนะครับเนาะเพื่อที่จะผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับฟอร์เฟส3เนี่ยเราจะเห็นว่าทุกเริ่มเทิร์นของเราเนี่ยบอสจะมาแปะดีบัฟเหี่ยวเฉาให้1ตัวละครนะครับซึ่งดีบัฟเหี่ยวเฉาเนี่ยเราตัวที่ติดนะต้องเป็นคนตีคนแรกนะครับต้องเป็นคนตีคนแรกเพื่อที่จะเอาดีบัฟออกเนาะซึ่งดีบัฟเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยแล้วเพื่อนกดการ์ดเนาะทุกครั้งที่เพื่อนกดการ์ดเนี่ยตัวเราเนี่ยจะทำขอแพ้ตัวที่มีดีบัฟเหี่ยวเฉาเนี่ยจะโดนดาเมจแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจำเป็นที่จะต้องเก็บการ์ดไว้ตัวละใบนะครับเนาะอย่างของผมเนี่ยก็จะสังเกตว่าไม่มีการ์ดโนโลเนาะถ้าโนโลโดนเหี่ยวเฉาในเทือนหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียหายนะครับถึงจะเลือดเต็มก็เถอะเพราะว่าตัวเหี่ยวเฉาเนี่ยมันเผาเลือดเรา 25% เลยนะครับทุกครั้งที่เพื่อนใช้การ์ดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณเลือดเยอะเนี่ยก็โดนประมาณ 4-5 ใบก็ล่วงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ควรจะมีการ์ดตัวละใบเนาะติดมือไว้นะครับแล้วก็ข้อดีของบอสเฟส3อย่างหนึ่งคือถ้าเลือดมันไม่ต่ำกว่า 50% เนี่ยบอสมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ตีแรงมากนะครับจะเป็นความอึดซะมากกว่านะครับทำให้แบบเรายังพอยืนให้การ์ดมันสวยๆได้เนาะนะครับแล้วก็ถ้าใครปั้นโนโรมาแน่นๆเนี่ยแล้วถ้ามีตัวละครตาย 1-2 ตัวเนี่ยก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับโนโรมันพอที่จะแบกได้นะครับให้สามารถฆ่าบอสได้เนาะเพียงแต่ว่าแมคานิกของด่านเนี้ยที่สำคัญเลยคือหางเนี่ยและตัวเนี่ยต้องตายพร้อมกันเนาะถ้าตายไม่พร้อมกันเนี่ยเลือดมันจะค้างที่1นะครับมันจะไม่ลดไปต่ำไปกว่า1เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติโอ้ยาโตแสงโดนอีกแล้วเหี่ยวเฉา
ถ้าสมมุติว่าแป๊บนึงนะครับถ้าสมมุติว่าตัวละครเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะฆ่าบอสหรือห่างบอสได้นะครับมันจะค้างไว้แค่1เนาะมันจะไม่ลดไปกว่านั้นเลยแล้วถ้าเราทำอีกตัวหนึ่งเลือดเหลือ1เท่ากันได้แล้วตีครั้งต่อไปมันถึงจะตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเฉลี่ยดาเมจห่างกับตัวให้เท่ากันเนาะก็คือถ้าเป็นเป้าเดี่ยวเนี่ยก็พยายามกระจายตัวนี้ตีห่างอันนี้ตีตัวนะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่าถ้าบอสเลือดต่ำกว่า 50% แล้วเนี่ยเราจะเริ่มโดนบอสตีแรงแล้วนะครับอย่างอันนี้คือการ์ดผมไม่สวยเลยนะครับเพราะว่ามีอายาโตะแดง2 ใบแล้วก็อายาโตะเขียวใบ1นะครับถ้าเจสันหรือโนโรโดนเนี่ยโดนเหี่ยวเฉาเนี่ยค่อนข้างสาหัสเลยนะครับแต่ว่าการ์ดบนมือเพื่อนผมนี่ก็ถือว่าสวยนะครับไม่มีแค่อายาโตะแดงเนาะลองคุยกับเพื่อนดีๆนะครับว่าโดนเหี่ยวเฉาแล้วมีการ์ดไหมไม่มีการ์ดไหมพยายามให้เพื่อนที่มีโดนเหี่ยวเฉาเนี่ยใช้การ์ดให้ครบ3 ใบก่อนนะครับแล้วเราค่อยตีเนาะมาดูกันว่าบอสเล็งตัวไหนนะครับบอสเล็งโตแสงอีกแล้วโตแสงไม่มีด้วยโอ้โหจริงๆตอนนี้ผมว่าดาเมจเราน่าจะพอปิดแล้วนะครับแต่โตแสงเพื่อนน่าจะไปหวั่นแล้วคิดว่านะครับมีโตแสงใบ1ลองใช้แล้วกันนะครับเผื่อรอดเนาะเผื่อยังรอดอยู่นะครับเราต้องใช้โตแสงทิ้งบ้างเนาะนี่ครับเฟสหน้าเนี่ยเราน่าจะปิดได้แล้วนะครับโอเคครับเห็นไหมครับมันโดนเผาตายเลยนะครับมันแรงมากนะครับการเผาเนี่ยแล้วก็ถ้ามันเผาตายเนี่ยมันจะมีแพสซีฟตีหมู่เนาะอันตรายนะครับมันมีโอกาสแพ้ได้เลยนะครับหลังจากนี้นี่ครับประมาณนี้เนาะก็น่าจะผ่านแล้วล่ะผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาละเพราะว่าบอสห่างบอสก็เหลือน้อยเลือดบอสก็เหลือน้อยนะครับโนโลแพสซีฟเนี่ยค่อนข้างแรงเนาะเรามาดูกันว่าโนแพสซีฟโนโลเนี่ยจะทำให้บอสสาหัสได้แค่ไหนนะครับโอ้พอตัวเลยนะครับโตเขียวสังเกตว่าบอสมันเริ่มตีแรงนะเพราะเลือดมันน้อยนะครับยำหัวหน้ากากแต่หน้ากากไม่มีด้วยการ์ดไม่เป็นไรครับเอาโนโรตีไปเลยครับนี่ครับประมาณนี้เนาะนี่ประมาณนี้นะครับคุยกันให้ดีครับมันถ้าเทียบกันเนี่ยผมว่าในช่วงที่ตะขาบมาเนี่ยตะขาบยากกว่าเยอะเลยครับแต่โนโรเนี่ยมันจะยากตรงแมคานิกเนาะเพราะว่าแมคานิกมันจุกจิกนะครับถ้าเราอยากจบให้ไวเลือดเสียน้อยที่สุดนะครับมันก็ต้องเป๊ะเนาะทั้งการ์ดทั้งดวงทั้งมืออะไรก็ตามนะครับการจั่วการ์ดแต่ถ้าไม่รีบนะครับผมแนะนำว่ารอฮิเดะมาหรือรอนากิมานะครับเดี๋ยวผมอาจจะอัพตอนเวอร์ชั่นที่มีฮิเดะกับนากิให้อีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่านากิก็จะมาแล้วนะครับก็น่าจะมาพุธที่ถึงนี้เนาะส่วนฮิเดะก็ถ้าไม่รีบนะครับถ้าเขาไม่รีบเนาะก็อาจจะเป็นอีก2 เดือนนะครับก็คือคานิวัลหน้านูนนะครับไม่ใช่คานิวัลที่จะถึงนี้เนาะประมาณนี้นะครับส่วนใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันใน Facebook หรือถามกันใน YouTube ได้นะครับแล้วถ้าคลิปนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ดีนะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับผมให้ช่องได้เติบโตไวๆเนาะก็ขอบคุณกันไปแค่นี้เนาะไม่มีอะไรละไว้มีอะไรอัปเดตกับการตีบอสโนโรไม่ว่าจะเป็นทีมใหม่หรือตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้หรือเรียกร้องให้ผมอัปเดตได้นะครับถ้าต้องการข้อมูลที่มันอัปเดตเนาะถ้าผมว่างผมจะทำให้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ